เดิมอำเภอสารพีเรามีผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงอยู่672คนนะครับซึ่งไม่สามารถจะเดินทางมาสู่โรงพยาบาลได้นะครับผู้ป่วยเหล่านี้ล้วนแต่มีอาการหนักซึ่งจำเป็นที่ต้องมีการได้รับคำปรึกษาจากแพทย์ก่อนที่จะให้บริการนะครับเดิมเราก็มีปัญหานะครับผู้ที่รับผิดชอบก็พยายามที่จะประสานกับแพทย์ในการเข้าไปดูแลถึงบ้านนะครับซึ่งเราก็มีแพทย์จำกัดนะครับโครงการนี้จริงๆแล้วมันก็มีเป้าหมายสูงสุดของโครงการก็คืออยากจะให้ประชาชนอำเภอสารพีเนี่ยเข้าถึงบริการสุขภาพอันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดเราต้องการให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ให้เขาทำด้วยตัวเขาเองอันนี้เราหวังถึงความยั่งยืนเราก็คุยกันในทีมนักวิชาการนะคะว่าเราจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เราก็มานึกถึง IT ก็เลยไปปรึกษากับโปรแกรมเมอร์เขาบอกทำได้แล้วก็เลยทำโครงการเสนอ True ไปว่า True จะเข้ามาซัพพอร์ตตรงนี้ได้ไหม True ก็ให้ความกรุณากับเราเนาะก็เข้ามาสนับสนุนพอทำเนี่ยมันเป็นเรียลไทม์มันออนไลน์ไงคะมันเรียลไทม์พอเรียลไทม์เนี่ยข้อมูลมันจะเป็นปัจจุบันแล้วจะประมวลผลออกมาให้เราเสร็จเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะถึงมันจะยากถึงมันจะลำบากใช้เวลาแต่เราก็คิดว่าเราควรจะทำเรากำลังมองเรื่องของการจะทำข้อมูลในรูปแบบใหม่เพราะที่ผ่านมาเรามีการจัดทำข้อมูลเฉพาะเรื่องของเอกสารแต่ตอนนี้มีการพัฒนาระบบจากเอกสารสู่ระบบของดิจิตอลเรามองว่าในทางที่เด็กไปเก็บข้อมูลเนี่ยเด็กจะได้เห็นไม่ใช่แค่เห็นข้อมูลหรือว่าเห็นสภาพแวดล้อมเด็กยังจะไปเห็นผู้สูงอายุเด็กจะไปเห็นผู้พิการอย่าไปเห็นปัญหาขยะในชุมชนแล้วเขาจะมีสำนึกรักชุมชนว่าในต่อไปเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยที่เขาได้ข้อมูลวันนี้เขาจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายังไงเขาจะรับผิดชอบต่อชุมชนยังไงรับผิดชอบต่อสังคมยังไงเรากำลังจะสร้างคนดีๆหรือว่าสร้างลูกหลานดีๆให้กับโลกด้วยช่วงนี้1 ปีเทอมก็ได้ใช้เวลาว่างนะคะให้เป็นประโยชน์มาช่วยป้าอสม.ลงข้อมูลค่ะทำให้รู้สึกมีความผูกพันกับชุมชนของเราอะค่ะที่ว่าจะได้มีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะในโครงการนี้จะทำให้เราสามารถพลิกสถานการณ์จากสภาพปัญหาของชาวบ้านขึ้นมาเป็นตัวตั้งแล้วก็เราสามารถวางแผนจัดบริการให้สอดคล้องกับประชาชนได้อย่างเต็มที่แอปพลิเคชันที่เราร่วมกันพัฒนาขึ้นมานี่ครับจะมีประโยชน์มากในการดูแลผู้ป่วยทั้งเชิงรับและก็เชิงรุกนะครับในด้านเชิงรับนี่ก็เราสามารถที่จะจัดบริการไปเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยได้ตามพื้นที่จริงนะครับเราสามารถจะเห็นสภาพที่บ้านผู้ป่วยได้ก่อนและเพื่อจะได้เตรียมการไปดูแลผู้ป่วยได้ถึงบ้านนะครับอันที่2ในเรื่องภาวะฉุกเฉินนะครับกรณีที่มีการโทรศัพท์แจ้งเข้ามาแล้วก็ขอความร่วมมือให้รถโรงพยาบาลสารพีจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปช่วยชีวิตผู้ป่วยที่บ้านเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลยเพราะว่า
เราสามารถจะเห็นเส้นทางแล้วก็บ้านที่แท้จริงของผู้ป่วยได้ทันนะครับในเรื่องของเชิงลุกนะครับเราสามารถที่จะรวบรวมสถิติข้อมูลนะครับในระดับอำเภอได้แล้วก็สามารถวางแผนการดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงอันที่2นี่เราสามารถที่จะวางแผนการดูแลผู้ป่วยแต่ละประเภทนะครับเช่นว่ากลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันนะครับซึ่งเราสามารถจะเห็นสโคปเห็นการกระจายของผู้ป่วยแต่ละกลุ่มเนี่ยและสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญในการเข้าไปดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับจากการที่เราได้เรียนรู้แนวคิดในการสร้างแอปพลิเคชันต่างๆที่ใช้ในการเพื่อทำให้ชุมชนเป็นเจ้าของสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลของตัวเองหรือว่าข้อมูลทางด้านสุขภาพแล้วเกิดการทำงานร่วมกับทางโรงพยาบาลชุมชนโดยเฉพาะโรงพยาบาลสารพีเป็นโรงพยาบาลที่น่าสนใจนะครับจากการทำงานหนักและการทุ่มเทของท่านผู้อำนวยการคุณหมอจรัสแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสุดท้ายผมเชื่อว่าจะเป็นต้นแบบที่ทำให้เยาวชนรู้สึกมีความเป็นเจ้าของภาคภูมิใจกับข้อมูลที่ตนเองเป็นผู้จัดเก็บแล้วก็เป็นผู้วิเคราะห์นะครับรวมทั้งเอามันไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดของชุมชนที่ตนเองอยู่อาศัยแต่ที่สำคัญกว่านั้นครับระบบสุขภาพของสังคมไทยกำลังจะเปลี่ยนครับเปลี่ยนจากการเป็นผู้เจ็บป่วยแล้วไปหาหมอเป็นผู้มีส่วนร่วมในการทำสิ่งแวดล้อมทำสังคมทำชุมชนใหม่ให้เกิดความเป็นเจ้าของร่วมของคำว่าสุขภาพเป็นของทุกคนครับแต่ทั้งหมดนี่ครับมาจากคนในชุมชนร่วมกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้เรามีวันนี้วันที่เราจะเดินต่อไปครับขอบคุณครับ